ใต้ภาพผืนนี้คือคอมพิวเตอร์ในฝันของใครหลายๆคน เรียกว่าเป็นสเปคเทพตัวจบ โดยข้างในจะมีจอ มีคอม มีเมาส์ มีคีย์บอร์ดและเราเตอร์ ทั้งหมดนี้ราคา 353,270 บาท มีรายการไปชมกันครับ และนี่คือ ROG นักฉลองครบรอบ 20 ปี ROG เขาจัดหนักจัดเต็มตัวท็อปของเขามาอยู่ในเซตนี้ทั้งหมดเลย Gear Gadget Tech สวัสดีครับผมโอจาก GGT วันนี้ได้ของพรีเมียมมารีวิวกันให้ดูเรียกว่าใครอยากจะลองจับต้องดูกันแบบใกล้ชิดตามมาดูกันจะบอกว่าพระเอกของงานนี้คืออะไรวะคือ NUC นะคือตัวเนี้ยเขาใส่การ์ดจอแบบแรงสุดๆมาในเคสไซส์3ลิตรนึกภาพไม่ออกใหญ่แค่ไหนเคส3ลิตรเนี่ยก็เหมือนแบบโค้ก 1.5 ลิตร2ขวดแล้วทั้งหมดคือเนื้อที่ข้างในของเคสที่ใส่ความแรงกับความเป็นสปีดความจุความเป็นสุดยอดทั้งหมดอยู่ข้างในเครื่องพิเศษยังไง RTX 5090 Laptop แล้วก็มี Core Ultra 9 ตัวท็อปมาด้วยเรียกว่ามาคู่กันเลยแล้วคำถามที่ทุกคนมีในใจแล้วราคาระดับเนี้ยซื้อจะคุ้มป่ะเรามาดูตัวนักกันก่อนตัวบอดี้นะครับโปร่งแสงสีดำเลยมองทะลุข้างในแบบลางๆตัดด้วยเส้นสีทองทำมาเฉพาะรุ่น 20 ปีเท่านั้นแล้วก็ข้างในกล่องนะยังมีแผ่นลายเซ็นทีม ROG ข้างในขนาดตัวเครื่องนะครับความกว้างอยู่ที่ 189.5 มิลลิเมตรสูง 282.4 มิลหนัก 3.12 กิโลกรัมแล้วที่สำคัญก็คือขาตั้งเนี่ยถอดได้วางตั้งก็ได้นอนก็ได้จะเอาไปแต่งโต๊ะนะคือมันปรับได้และจุดที่แบบต้องกดไลค์ให้เลยนะคือฝาหน้าเนี่ยเป็น True LED Design มือเปล่านะหมุนสกรูเปิดเข้าไปอัปเกรดได้เลยไม่ต้องใช้ไขควงสักอันคือเปิดมาข้างในเนี่ยจะเจอแรม DDR5 6004 ขนาด 64 กิกแล้วตัวนี้อัพได้ถึง 128 กิกส่วน SSD 2 TB PCIe Gen 5 นะมีสล็อต Gen 4 เผื่อไว้ให้อีกช่องเรียกว่าในไซส์เนี้ยอัปเกรดได้ถือว่ายืดหยุ่นมากๆเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าว่าข้างในกล่อง 3 ลิตรมีอะไรบ้างมี CPU Intel Core Ultra 9 นะครับ 290HX Plus 24 คอร์แรง 8 บวกประหยัดไฟ 16 บูสต์สูงสุด 5.5 GHz การ์ดจอจะเป็น RTX 5090 Laptop ตัวท็อปสุดที่ไว้สำหรับฝังในโน้ตบุ๊กแล้วส่วน VRAM นะครับ 24 กิกเป็น GDDR7 รองรับ DLSS 4.5 แล้วก็ NVIDIA Reflex ไอตัวที่ต้องเขียนคำว่า Laptop ต่อท้ายเนี่ยมันมีดราม่ามาเยอะก็คือหลายช่องนะครับหลายคนนะครับเขาเอาไปเทสความแรงของการ์ดจอเนี่ยการประมวลผลก็ตามการแสดงผลก็ตามเนี่ยมันไม่เท่าตัวปกติเพราะตัวแล็ปท็อปเนี่ยมันเล็กมันย่อทุกอย่างลงไปนะครับทุกอย่างชิปก็ต้องเล็กลงที่มาที่ไปที่มันเล็กลงเนี่ยส่งผลอะไรบ้างมันจะมีค่าตัวหนึ่งอยู่ชื่อ TGP ก็คือ Total Graphic Power ตัวสำหรับโน้ตบุ๊กเนี่ยที่เล็กๆเนี่ยมันกินไฟแค่ 175 วัตต์แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเดสก์ท็อปที่เราใช้กันทั่วไปตัวใหญ่ๆพวกนี้จะกินไฟ 500 วัตต์ดังนั้นเนี่ยกฎฟิสิกส์แล้วเนี่ย Input กับ Output ที่ต่างกันเนี่ยมันต่างกันดังนั้นการประมวลผลค่าต่างๆที่ได้เนี่ยไม่เท่ากันเราไปดูดราม่าได้ดังนั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึงเอามินิ PC ไปเทียบกับแล็ปท็อปเทียบกันไม่ได้โอเคมาถึงเรื่องคำถามฟิสิกส์นิดนึงแล้วกันว่ากล่องเล็กขนาดนี้ความร้อนเนี่ยมันจะระบายยังไงมันจะไปทางไหนแล้วมันจะร้อนไปไหมก็คือ ROG เนี่ยเขาตอบด้วยระบบ Dual Vapor Chamber ก็คือแผ่นห้องไอน้ำ2ชั้นหลักการก็คือว่าของเหลวในแผ่นเนี่ยจะระเหยตรงจุดที่ร้อนแล้วก็จะพาความร้อนเนี่ยไปควบแน่นตรงปลายอีกฝั่งอีกด้านนึงดังนั้นเนี่ยด้วยการที่กระจายบนแผ่นเนี่ยมันจะกระจายได้เร็วกว่าฮีทไปธรรมดาแล้วพอมันเป็นแผ่นใช่ไหมมันครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 72% ของตัวเครื่องดังนั้นความร้อนเนี่ยมันจะกระจายได้เร็วได้ดีกว่าแถมยังทำงานร่วมกับพัดลมตัวเงียบนะเขาเรียกว่าเป็นพัดลมประเภท Quiet Flow 3 ตัวก็คือแบบเงียบพิเศษแล้วกันซึ่งใน3ตัวเนี่ยจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวจิ๋วซึ่งตัวนี้ทำงานเพื่อแรมโดยเฉพาะเลยแยกมาเป่าแรมและตัวนี้จะบอกว่ารีดความร้อนได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า 12%อันนี้ก็เทสจากในแลบมาในส่วนของพอร์ตกันดีกว่าคือพอร์ตเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยพอเห็นเคสเล็กๆใช่ไหมคำถามคือว่าพอร์ตไม่พอแน่เลยเรามาดูพอร์ตกันด้านหน้าตัวเคสกันก่อนเขาจะมีพอร์ตอะไรมาบ้าง
มี USB 3.2 มีทั้ง Type C แล้วก็ Type A พร้อมทั้งรูเสียบแจ็ค 3.5 มาให้สำหรับพวกหูฟังเรียกว่าอะไรที่ใช้บ่อยๆเนี่ยเราก็เสียบด้านหน้าได้เลยเนาะของใกล้มืออันนี้เขาออกแบบมาให้แล้วต่อมานะทุกคนเรามาดูพอร์ตหลังเครื่องกันบ้างมีอะไรกันบ้างมาดูกันก็คือมี Thunderbolt Gen 4 นะ1พอร์ต USB A เป็น 3.2 แล้วนะ4พอร์ตแล้วก็มี LAN 2.5 กิกมาให้1พอร์ตแล้วก็เรื่องพอร์ตข้างในนะครับที่เป็นเรื่องของ Wi-Fi กับ Bluetooth นะครับจะเป็น Killer Wi-Fi 7 แล้วก็เป็น Bluetooth 5.4 เรียกว่ามาสุดมาท็อปหมดเลยคือเหลือนึกว่าเป็น PC ตั้งโต๊ะเครื่องใหญ่คือพอร์ตไม่ต่างเลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้จากพอร์ตพวกนี้คือเราสามารถต่อ5จอ 4K ได้เลยคือคอมแรงไปแล้วใช่ไหมทุกคนต่อไปเรามาดูหน้าจอกันบ้างหน้าจอที่คู่ควรคืออะไรสเปคขนาดนี้จะขับจอออกมาแบบไหนดีทาง ASUS เนี่ยเขาเตรียมมาให้อยู่ในเซต20 ปีของเขามาดูสเปคกันจอตัวนี้นะเป็น ROG Swift OLED PG 27 UCDM ขนาดอยู่ที่ 27 นิ้วความละเอียดนะอยู่ที่ 2K 540 Hz ทุกคนพาเนลนะเป็น WOLED Gen 4 ล่าสุดเลยตัวเลขที่บ้าบอที่สุดที่เห็นมานะก็คือ Response Time ตัวนี้อยู่ที่ 0.02 มิลลิเซคันนึกไม่ออกถ้าสมมติว่าจอ LCD ทั่วไปเนี่ย Response Time ก็อยู่ที่ 1.4 มิลลิเซคันเรียกว่าห่างกัน100 เท่าขยับปุ๊บนะตอบสนองปั๊บอันนี้เลิศ HDR สว่างพีคนะสูงสุดอยู่ที่ 1,000 นิตจะบอกว่าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันอยู่ในที่ร่มนึกออกใช่ไหมทุกคนความสว่างเนี่ยที่ 1,000 นิตเนี่ยถือว่าเยอะแล้วและส่วนที่สายเนิร์ดนะต้องกรี๊ด DisplayPort นะเป็น 2.1A แบบ UHBR 20 เรียกว่าแบนด์วิดต์นะเต็ม 80 กิกอธิบายง่ายๆก็คือถ้าส่งข้อมูลระดับ 2K 540 เฟรมเรทนะไม่ต้องบีบอัดอะไรเลยมาแบบเต็มท่อสบายๆชิ้นต่อมานะทุกคนเป็นชิ้นที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าไม่สำคัญแต่จะบอกว่าสเปคสุดจริงๆตัวนี้ ROG Raptor GX BE98 Pro เป็น Wi-Fi 7 แบบ Quad Band คือมี 4 ย่านความถี่และที่พิเศษคือย่าน 6 GHz มา 2 ชุดความเร็วรวมนะทะลุ 25 กิกมีพอร์ต 10 กิกเนี่ย 2 ช่องแล้วก็มี 2.5 กิกเนี่ยอีก 4 ช่องแล้วก็มี 1 กิกอีกช่องหนึ่งเรียกว่าแบบลื่นไหลสุดๆแล้วที่เด็ดของ Wi-Fi 7 นะที่อยากให้ทุกคนรู้คือ MLA เขาย่อมาจาก Multi-Link Operation คือมันสามารถเชื่อมต่อหลายย่านความถี่ในเวลาเดียวกันได้ดียังไงสมมติว่าย่านความถี่หนึ่งมันติดมันแจมทราฟฟิกมันคนใช้เยอะมันก็จะสลับไปอีกย่านความถี่นึงให้อัตโนมัติส่งผลให้ปิงเนี่ยจะนิ่งสายเกมเมอร์เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยคือต้องเอาต้องโดน ROG ตัวนี้เป็นที่ที่แบบไฮเอ็นในตลาดทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะได้นี่คือที่มาแต่อยากจะบอกนะอันนี้คือการซื้อเผื่ออนาคตเนาะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะมาไม่เต็มแต่ว่าเครื่องเนี่ยซัพพอร์ตได้มากกว่าอินเทอร์เน็ตที่ใช้กันอยู่ในโลกปัจจุบันเหมือนเราลงทุนทีเดียวแล้วอนาคตไม่ว่าอินเทอร์เน็ตมันจะขยายไปเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้รองรับได้อีกหลายปียกเว้นแต่ว่าเจเนอเรชันใหม่ของ Wi-Fi ที่จะออกมาเช่น Wi-Fi 8 Wi-Fi 9 อันเนี้ยก็ว่ากันอีกทีแต่ถามว่าวันนี้รองรับไหมรองรับเผื่ออนาคตเป็นที่เรียบร้อยตัวต่อมาทุกคนเมาส์คือไปวางเฉยๆก็หล่อแล้วจะบอกว่า Half Edge ตัวเนี้ยเบามากเลยไม่ได้สวยอย่างเดียวนะตัวเนี้ย48 กรัมดูมีความแบบใสsee through คือมันเหมือนแบบอัญมณีเดี๋ยวมาดูสเปคตัวนี้กันจะบอกว่า48 กรัมเนี่ยทุกคนรู้ไหมไข่ไก่ฟองนึงเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ60 กรัมเบากว่าไข่ไก่ซึ่งวัสดุที่เราเห็นอย่างเงี้ยเราอาจจะมองว่าไม่ทนใช่ไหมแต่ตัวนี้ทำจากไนลอนไบโอเบสก็คือว่าเป็นพลาสติกแข็งเอาอย่างนี้แล้วกันทนส่วน Aim Point Pro นะ 42,000 DPI คือรูดทีเนี่ยทะลุไปนู่นเลยเอาจอเรียงติดกันแบบ5 อันคือโหดมากไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับใครใช้5จอต่อกันเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยสบายๆมาถึงในส่วนของ cooling rate นะครับตัวนี้อยู่ที่ 8,000 Hz ความอึดของแบต101 ชั่วโมง 4 วันกว่าๆก็คือชาร์จลืมจะเสียบสายไปเล่นไปก็ได้เนี่ยเขามีพอร์ต Type C มาให้เนาะก็เสียบไปเล่นไปก็ได้ตัวต่อไปคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดนี่ก็แบบจี๊ดจ๊าดน้ำตาไหลเพราะจริงทุกคนเดี๋ยวติดไมค์ให้คีย์บอร์ดติดไมค์กันเนาะ
ลองฟังดูชอบกันไหมเสียงประมาณนี้ในส่วนของคีย์บอร์ดนะคะจะเป็น ASUS X ไซส์นี่จะเป็นไซส์ 75% แล้วมันจะมี OLED เล็กๆในตัวด้วยโชว์แบตโชว์โหมดตั้งค่าโดยไม่ต้องเปิดแอปส่วนสวิตช์นะคะเป็น NXV2 Storm แบบ P-Loop ก็คือเขาลูปมาให้จากโรงงานเลยก็คือค่าเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบต่ำกว่ามาตรฐานสแตนดาร์ดเนาะกดลื่นตั้งแต่แกะกล่องเลยแล้วก็เป็น Hot Swap ด้วยอยากจะเปลี่ยนพวกสัมผัสการกดนะดึงสวิตช์เก่าออกเสียบใหม่ก็คือสมัยนี้มันไม่ต้องมาบักกีอะไรแล้วเสียบปุ๊บมันก็ต่อได้เลยต่อได้ทั้งหมด3โหมดมีโหมดอะไรบ้างมีใช้สายได้นะครับ 2.4 บลูทูธได้สลับใช้กับเครื่องไหนก็ได้ มาถึงตอนท้ายละทุกคนเรามาดูกันว่าราคาเป็นยังไงแล้วก็คำถามที่ทุกคนสงสัยในเซตเนี่ยคืออะไรถ้าเทียบราคากันทีละแถวนะเดี๋ยวจะเทียบให้ดู RTX 5090 Laptop เนี่ยตัว175 วัตต์ถ้าสมมติเทียบราคากับตัวเดสก์ท็อปนะตัวนี้คุ้มกว่าเนาะในเรื่องของราคาแล้วกันในส่วนของการอัปเกรดล่วงหน้าแล้วกันเนาะในเรื่องของ RAM กับ SSD เนี่ยถือว่าเลิศนะไปซื้อประกอบตอนนี้ก็ไม่ได้ราคานี้แล้วข้อดีของเดสก์ท็อปนะที่มันต่างกับตัวนักตัวนี้ก็คือว่านักตัวนี้เวลาเปลี่ยนอะไรเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เลยเราแอดออนชิปได้แต่เราเปลี่ยนอะไรเนี่ยอาจจะยากเดสก์ท็อปก็ยังเป็นอะไรที่สะดวกกว่าแต่ราคาถ้าเทียบถ้าซื้อทั้งเซตนะตัวนี้คุ้มกว่าส่วนเรื่องดีไซน์นะผมจะบอกว่าเขาไม่ได้ดีไซน์แบบนี้มาบ่อยๆ20 ปีเขาทำมาทีเดียวนะเขาเรียกว่าเซตประกาศศักดาของทาง ASUS งานนี้ ASUS เนี่ยเขาต้องขโมยซีนที่เด่นที่สุดของมินิ PC ให้ได้เพราะกระแสมันมาดังนั้นผมจะบอกว่าเซตเนี้ยเขาเนี่ยลงทุนทุ่มเต็มที่นะเหมาะกับใครเซตเนี้ยเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการประกอบเหมาะกับคนที่ Grab and Go ซื้อมาเสียบปลั๊กเปิดได้เลยอันนี้คือกลุ่มคนที่ต้องการความคุ้มค่าอะไรง่ายๆซื้อปุ๊บใช้ปั๊บเนาะไม่ต้องแต่งเพิ่มไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม 350,000 คือจบพูดเหมือนถูก ไม่ถูกนะแต่ถามสมราคาไหมสมราคาถ้าไปซื้อเดสก์ท็อป PC นะครับมาประกอบเองสเปคแบบนี้ก็ไม่ได้ราคานี้นั้นฝากนิดนึงทุกคนใครที่ดูถึงตอนนี้นะอยากรู้ว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกไปซื้อเซตคอมประกอบหรือจะซื้อเซตนี้ถ้าสมมติว่าคุณมีงบเท่านี้นะคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะอยากรู้จริงๆผมจะบอกว่าทุกคอมเมนต์ในช่องนะครับผมอ่านทุกอันเลยนะไม่เคยข้ามเลยตั้งใจตอบด้วยความระมัดระวังและความใส่ใจทุกคอมเมนต์ยังไงก็พิมพ์มาถกมาคุยกันนะครับอย่าด่าแรงเด้อเดี๋ยวเสียกำลังใจนะครับตั้งใจทำมากเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันเยอะๆนะอยากจะให้เรามาอยู่ในคอมมูนิตี้เดียวกันมีอะไรก็ให้ผมเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งในชีวิตของทุกคนนะครับขอบคุณครับเวลาเก็บไปเล่นกับเพื่อนเหมือนขี้อวดอะ ถ้าถือกล่องนี้ไปเฮ้ยสวัสดีชาวโลกเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกันเอาเมาส์มาด้วย นี่ด้านหลังกล่องโอ้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอยากได้ เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวไปทุบกระปุก